เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำให้กับทอดมันดีกว่าวันนี้เราจะใช้อุปกรณ์เปลี่ยนน้ำตัวนี้นะสายดูดน้ำนี่เราขั้นแรกเราเอาสายใส่ไปก่อนเว้ยทอดมันมาเล่นเลยพอใส่ปุ๊บเราก็ทำการบีบคือปลายทางเนี่ยตัวที่ดูดเนี่ยต้องอยู่สูงกว่าทางน้ำปล่อยนะน้ำถึงจะออกเขาเรียกวิธีการลักน้ำพอดูดเสร็จใช่ไหมทุกคนในเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำเราก็ดูดพวกขี้ตะกอนเนี่ยพวกขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยดูดออกมาด้วยเลยมันจะทำความสะอาดได้ดีมากพอเราดูดมาแล้วเห็นไหมน้ำก็ออกมาพวกขี้ตะกอนที่เราดูดก็ออกมาด้วยพอเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำให้กับทอดมันไปนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นน้ำก่อยให้ทอดมันนะนี่เป็นไงน้ำใสไหมทอดมัน